โอ้เซเดนเฮดหัวสกิปปิดี้ทอยเล็ตเฮ้ยทำไงดีเนี่ยอ้าวคิดออกแล้วเอากินเมคเชคให้มันกินเอาไปกินซะขอให้อร่อยนะเฮ้ยมันกลายเป็นเซเดนเฮดหัวสกิปปิดี้ทอยเล็ตสีม่วงเลยเฮ้ยน่าจะเป็นเพราะกินเมคเชคแน่ๆอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีกันด้วยนะครับ